สวัสดีครับพวกเรากลุ่มที่ 1 มาในหัวข้อการซ่อมบำรุงระบบ Intake and Fan หลังจากการเข้าเยี่ยมชมแผนกซ่อมบำรุงของการบินไทยที่ท่าอากาศยานดอนเมืองพบว่าเครื่องยนต์ที่ใช้ส่วนใหญ่ประกอบด้วยเครื่องยนต์2รุ่นคือ General Electric และ Rolls-Royce โดย2รุ่นนี้การซ่อมบำรุงใบพัดของเทอร์โบแฟนมีความเหมือนและความแตกต่างกันความเหมือนคือเมื่อครบระยะจะต้องถอดใบทั้งหมดเพื่อซ่อมบำรุงเหมือนกันแต่ความต่างคือเมื่อเกิดความเสียหายใบใดใบหนึ่ง General Electric สามารถเปลี่ยนใบเป็นคู่คือคู่ตรงข้ามได้แต่ของ Rolls-Royce จะต้องเปลี่ยนยกชุดโดยมีสิ่งที่น่าสนใจเพิ่มเติมดังนี้ในส่วนงานซ่อมบำรุงของระบบ Intake and Fan ส่วนที่มีโอกาสเสียหายมากที่สุดคือใบพัดโดยส่วนประกอบหลักๆของระบบ Intake and Fan ประกอบด้วย Fan Disc and Booster Plate Platform Spacer Retaining Flank Retaining Ring Spinner Rear Cone and Spinner Front Cone ในการซ่อมบำรุงใบของเทอร์โบแฟนจำเป็นต้องมีการถอดโดยการถอดมีวิธีการดังต่อไปนี้ 1. ถอด Spinner Front Cone ออก 2. ถอด Spinner Rear Cone ออก 3. ถอด Retaining Flank ออก 4. ถอด Retaining Ring ออก 5. ใช้มาร์กเกอร์ระบุตำแหน่งใบแต่ละใบที่1ถึงใบ24ตามลำดับทวนเข็มนาฬิกาโดยใต้ใบที่1นั้นมีเครื่องหมายระบุตำแหน่งอยู่ 6. หมุนแฟนดิสแอนด์บูสเตอร์ให้ใบที่1อยู่ในตำแหน่ง6นาฬิกา 7. ถอดสเปเซอร์ของใบที่1ออก 8. หมุนแฟนดิสแอนด์บูสเตอร์ให้ใบที่1กลับมาตำแหน่ง12นาฬิกา 9. ถอดแพลตฟอร์มของตำแหน่งที่1และ24ออก 10. ถอดใบที่1ออกก่อน 11. ถอดใบที่2ถึงใบที่24ตามขั้นตอนที่8ถึงขั้นตอนที่11ซ้ำจนครบทุกใบโดยตัวอย่างความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับใบพัดของเทอร์โบแฟนในตารางนี้ระบุลักษณะที่สังเกตได้สาเหตุผลกระทบรวมไปถึงวิธีการซ่อมบำรุงยกตัวอย่างเช่นกรณีปลายใบสึกก่อนสังเกตได้จากความห่างระหว่างปลายใบกับโครงด้านในที่สัมผัสกับใบสาเหตุเกิดการเสียดสีที่ปลายใบส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพและการทำงานของเครื่องวิธีการซ่อมบำรุงแก้ไขเคลือบปลายใบให้แข็งด้วย Adhesive Coating และเคลือบโครงด้านในที่สัมผัสกับใบด้วย Adhesive Coating หลังจากการซ่อมบำรุงเรียบร้อยแล้วเข้าสู่ขั้นตอนการประกอบ 1. หมุนแฟนดิสแอนด์บูสเตอร์ให้สล็อตที่1อยู่ในตำแหน่ง6นาฬิกา 2. ใส่ใบที่24ก่อนคือใบสุดท้ายโดยใส่ทางซ้ายมือของสล็อตที่1 3. ใส่สารหล่อลื่น2หน้าสัมผัสของแพลตฟอร์มก่อนจะติดตั้ง 4. ใส่สารหล่อลื่นซ้ำที่สล็อตของแฟนดิสแอนด์บูสเตอร์ 5. ใส่แพลตฟอร์มทางซ้ายมือของใบที่24 6. ติดตั้งสเปนเซอร์ที่สล็อตที่24 7. ติดตั้งใบที่23เหมือนขั้นตอนที่2ถึง6อย่าลืมว่าต้องติดตั้งใบในทิศตามเข็มนาฬิกา 8. ใบสุดท้ายที่จะติดตั้งคือใบที่1 9. ใส่สารหล่อลื่น2หน้าของแพลตฟอร์มก่อนจะติดตั้ง 10. ใส่สารหล่อลื่นซ้ำอีกครั้งที่สล็อตของแฟนดิสแอนด์บูสเตอร์ 11. ยกใบที่2ขึ้นแล้วใส่แพลตฟอร์มโดยใช้มือซ้ายกำใบแล้วยกขึ้นใช้นิ้วโป้งมือทั้ง2มือกดแพลตฟอร์มด้านในและด้านนอกให้เข้าที่พร้อมกัน 12. กดที่ด้านหน้าของแพลตฟอร์มให้เข้าที่ 13. หมุนใบที่ติดตั้งสุดท้ายคือใบที่1มาในตำแหน่ง6นาฬิกาก่อนจะติดตั้งสเปนเซอร์ตัวสุดท้าย 14. ตรวจสอบว่าแพลตฟอร์มและสเปนเซอร์อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องและเข้าที่ทุกตัว 15. ติดตั้ง Retaining Ring บนหน้าแปลนของแฟนดิสโดยไม่ใช้เครื่องมือติดตั้ง 16. หมุน Retaining Ring ตามที่ระบุในคู่มือเพื่อล็อกล้าง Off Retaining Ring กับดิสให้ตรงกัน 17. ติดตั้งไกด์พิน3ตัวบนแฟนดิสในระยะห่างเท่ากันคือ120องศา 18. ติดตั้ง Retaining Flank โดยถ้าถูกถอดออกจาก Spinner Rear Cone อันเดิมต้องให้ความร้อนก่อนติดตั้งประมาณ 85.2 องศาเซลเซียส 19. ตัวเช็คตำแหน่ง Offset Hole ให้อยู่ตำแหน่งที่ถูกต้อง 20. ให้ความร้อนกับหน้าแปนด้านหลังของ Spinner Rear Cone แล้วติดตั้ง 21. ขันสกรูให้แน่นแล้วเช็คระยะห่างหน้าแปนให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องตามคู่มือ 22. ติดตั้งไกด์พิน3ตัวบนข้างหน้าของ Spinner Rear Cone ในระยะห่างที่เท่ากันคือ120องศา 23. ให้ความร้อนกับหน้าแปนของ Spinner Rear Cone 24. ติดตั้ง Spinner Front Cone ให้แน่น